ตั้งแต่ฮองเฮาสลับวิญญาณกับข้าก็โดนลากเข้าสู่สมรภูมิวังหลังแค่ถูกลากเข้าศึกวังหลังก็แย่พอแล้วยังต้องถูกบีบให้มีทายาทให้ฟาบาทอีกวันนี้คือวันที่30ที่ข้าได้เป็นฮองเฮาและเป็นวันที่10ตั้งแต่ข้ายกเลิกการถวายพระพรของเหล่าสนมข้ากำลังนอนตื่นสายอย่างสุขสบายตั้งใจว่าตะวันโด่งแล้วค่อยลุกแต่หลิงหลงสาวใช้คนสนิทของข้ากลับมาทำลายความสุขจนหมดสิ้นนางคว้าแขนข้าข้างหนึ่งแล้วลากข้าออกจากผ้าห่มหน้าตาเหมือนแค้นที่ข้าไม่เอาทานซูเฟยแห่งตำหนักจิงเหรินตั้งครรภ์อีกแล้วหากคราวนี้คลอดเป็นองค์ชายฝาบาทต้องแต่งตั้งนางเป็นกุ้ยเฟยแน่ข้าตอบไปแค่ว่าอ้อแล้วล้มตัวลงนอนต่อซูเฟยคลอดองค์หญิงติดกัน3 คนหมอดูบอกว่านางไม่มีดวงได้บุตรชายจึงไร้วาสนาเป็นมารดาแห่งแผ่นดินและจะตื่นเต้นไปทำไมหลิงหลงโมโหจนแทบพลั้งถึงกับพุ่งมาดึงผมข้าทำกรรมอะไรไว้กันแน่แค่ตื่นขึ้นมาครั้งเดียวข้าถึงต้องสลับวิญญาณกับคนไม่เอาถ่านอย่างเจ้าข้าก็สวยไม่แพ้กันนะหายใจแทบไม่ออกข้าต่างหากที่ทำเวรกรรมอะไรไว้เดิมทีข้าเป็นแค่สาวใช้คนสนิทข้างกายฮองเฮากลับพลิกมาเป็นยอดฝีมือแห่งศึกวังหลังส่วนฮองเฮาเดิมทีควรอาศัยบารมีเจ้านายนอนสบายกลับต้องถูกบีบให้แข่งแย่งชิงดีทุกวันข้าก็สวยเหมือนกันแต่ข้าไม่กล้าพูดหลิงหลงโมโหจนปลอกตาขาวคนมากมายยอมตายในสนามรบถึงแลกเกียรติยศวันนี้กลับมาได้แค่แบกไว้คนเดียวก็หนักพอแล้วนี่ใช่เรื่องล้อเล่นหรือนี่คือความรับผิดชอบคือหน้าที่รักษาเกียรติของทั้งตระกูลข้าคิดอยู่ครู่หนึ่งคุณชายใหญ่ที่นางเคยชอบอย่างอิสระต้องตายในสนามรบเพื่อหลี่ซื่อหลงในใจก็อดเศร้าขึ้นมาไม่ได้แต่เรื่องแย่งชิงความโปรดปรานข้าทำไม่เป็นจริงๆหลิงหลงยื่นคำขาดครั้งสุดท้ายนี่คือใจความสำคัญที่ไทเฮาและไทหวงไทเฮามักเรียกข้าไปอบรมจงให้กำเนิดโอรสสายตรงองค์โตแก่ฮ่องเต้แต่ข้าคือหลิงหลงนะเกินจริงไปแล้วฮ่องเฮาจะให้ข้าเข้าหอกับฝ่าบาทข้ากดดันจนแทบรับไม่ไหวราชวงศ์ต้าฉีตอนนี้มีฮ่องเต้หนุ่มผู้ปราดเปรื่องเป็นกษัตริย์ที่คนทั้งล่าชื่นชมแถมยังหล่อเป็น1 ใน 4บุรุษงามแต่ข้าไม่ค่อยสนิทกับฝ่าบาทผู้นี้ตั้งแต่เข้าวังมาพระองค์แทบไม่เคยมาหาข้าพระซูเฟยคือรักแรกในใจพระองค์จิ้งผิงคือสหายวัยเยาว์ของพระองค์ว่านกุ้ยเฟยคือรักฝังใจของพระองค์มีเพียงฮองเฮาที่เป็นเหตุผลทางการเมืองแถมยังอายุมากกว่าพระองค์ถึง5 ปีเต็มพระองค์ไม่โปรดแบบนี้ข้าก็จนปัญญาข้าถูกหลิงหลงบ่นจนรำคาญใจจึงฉวยจังหวะตอนนางกับกรมวังไปทะเลาะกับขันทีที่ชอบเหยียบตามประจบสูงแล้วแอบหลบเข้าอุทยานหลวงในที่สุดก็ได้สงบสักครู่หนึ่งข้านั่งให้อาหารปลาในศาลาจิ้งซินมองปลาคาร์ฟที่เลี้ยงจนอ้วนกลมว่ายอยู่บนผิวน้ำระยิบระยับอย่างสุขใจแต่เหนือศีรษะกลับมีเงาทอดลงมาข้าเงยหน้าขึ้นใบหน้าคมชัดราวแกะสลักงดงามดุจรูปสลักก็พุ่งเข้ามาเต็มตาข้าตกใจสะดุ้งรีบถอยหลังไป2 ก้าวคำว่าฝ่าบาทยังไม่ทันหลุดปากเท้าก็สะดุดอะไรบางอย่างร่างเสียหลักทั้งตัวหงายหลังลงไปจบแล้วคราวนี้ต้องตกน้ำอีกแน่ข้ากัดฟันยอมรับชะตาแล้วหลับตาปีแต่ไม่นานนักเอวข้าก็ถูกแขนแข็งแรงโอบไว้แขนข้าก็ถูกจับไว้แน่นข้าค่อยๆลืมตาข้างหนึ่งแล้วเห็นใบหน้าฝ่าบาทอยู่ใกล้จนเต็มตาพระองค์ออกแรงดึงข้าขึ้นสีหน้ารังเกียจเสียเต็มประดาฮ่องเฮาช่างทำตัวประหลาดอีกแล้วข้าอับอายจนอยากแทรกแผ่นดินหนีครั้งก่อนตอนฝ่าบาทเห็นฮ่องเฮาตกน้ำตอนนั้นข้าก็อยู่ด้วยนั่นเป็นแผนเรียกความสงสารจริงๆสุดท้ายยังถูกฝ่าบาทจับได้ด้วยข้ายิ่งกระอักกระอ่วนแต่คิ้วของฝ่าบาทกลับคลายลงอย่างน่าประหลาดพระองค์กดเสียงต่ำถามข้าไม่ได้เต็มใจนักหรอกแต่ข้าไม่กล้าพูดเพราะพอมองข้ามไหล่ฝ่าบาทไปข้าก็เห็นหลิงหลงค่อยๆเดินมาใช้สายตาข่มขู่ข้าอยู่มุมปากข้ากระตุกก่อนฝืนพูดได้ช่วยราชวงศ์ต้าฉีให้มีทายาทนับเป็นวาสนาของหม่อมฉันทุกครั้งที่ถึงเวลาแบบนี้ฮองเฮาตัวจริงคงทำหน้าขรึมฝ่าบาทต้องมีสำนึกของผู้เป็นกษัตริย์ที่ดีคำพูดทุกคำต้องเหมาะสมเสมอข้ารู้ตัวว่าต่างจากฮองเฮาตัวจริงมากกลัวจะถูกจับพิรุธได้ข้ามองฝ่าบาทอย่างกระวนกระวายแต่กลับเห็นพระองค์เหมือนกำลังสนุกหลังประคองข้าให้ยืนมั่นคงแล้วฝ่าบาทก็เอามือไพร่หลังมองข้าจากเบื้องสูงคืนนี้เราว่างฮ่องเฮาเตรียมตัวให้ดีสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคืนนี้แล้วผลลัพธ์นี้หลิงหลงพอใจมากจนกลับถึงตำหนักไป2 ชั่วยามแล้วนางยังตาเป็นประกายบอกให้ข้าพยายามต้องทำให้สำเร็จ
อย่างน้อยต้องเหนือกว่าซูเฟยให้กำเนิดโอรสมังกรก่อนซูเฟยดูสินางเด็กนั่นจะยังมีอะไรมาอวดดีอีกข้ามองคานแกะสลักสีงามเหนือศีรษะในใจว่างเปล่าไปหมดข้าไม่เคยฝึกเรื่องนี้ไม่รู้เลยว่าจะช่วยฝ่าบาทสุทธยาตได้อย่างไรโชคดีที่วันนั้นฝ่าบาทผิดนัดระหว่างทางมายังตำหนักข้าซูเฟยอ้างว่าป่วยแล้วเรียกพระองค์ไปก่อนข้ากลั้นความดีใจไม่อยู่รีบยกองุ่นบรรณาการจากซีวี่มากินแต่หลิงหลงเดือดจัดจนปัดถาดข้าคว่ำเจ้าถ้าอยากไปดูก็ไปสิข้าคายเปลือกองุ่นในปากออกแล้วถามนางอย่างจริงจังจะให้ข้าอธิบายกับฝ่าบาทอย่างไรนี่คือหลอกลวงเบื้องสูงนะหลิงหลงถูกข้าทำให้โมโหจนกรอกตาขาวเจ้าไปประกาศเรียกหมอหลวงพาหมอหลวงไปตรวจซูเฟยด้วยตัวเองเปิดโปงคำโกหกของนางต่อหน้าทุกคนซูเฟยโกหกก็เป็นมารยาของหญิงคนรักแต่ถ้าข้าโกหกนั่นคือความหึงหวงแย่งชิงไม่รู้จักกาลเทศะข้าลูบต้นคอที่เริ่มเย็นวาบไม่อยากเสียหัวจึงแกล้งหูทวนลมแล้วมุดเข้าผ้าห่มแต่ทุกครั้งที่ข้าจะมุดลงไปขันที่ใหญ่ข้างกายก็ตะโกนเสียงดังข้าตกใจจนเด้งขึ้นจากตังหลิงหลงก็รีบร้อนช่วยข้าแต่งตัวแต่ฝ่าบาทเสด็จมาเร็วเกินไปตอนพระองค์ก้าวเข้าประตูข้ายังลนลานสวมเพียงชุดชั้นในนั่งนิ่งอยู่บนตังและกำลังจะลุกขึ้นถวายคำนับแต่ถูกมือแข็งแรงของพระองค์กดไว้ฮองเฮาไม่ต้องมาพิธีข้าพิจารณาพระองค์เห็นเพียงฉลองพระองค์ตัวบางคิ้วตางดงามผ่อนคลายแสงเทียนอุ่นๆขับใบหน้าพระองค์ให้ดูใสสะอาดและอบอุ่นไร้ความคมกล้าแบบจักรพรรดิหนุ่มยามกลางวันกลับดูอ่อนโยนเหมือนเด็กหนุ่มมากกว่าเดิมช่างงดงามจนข้ามองอย่างลุ่มหลงแต่ข้ากลับรู้สึกเหมือนทรยศฮองเฮาตัวจริงจึงเหลือบมองหลิงหลงอย่างรู้สึกผิดแต่นางกลับมีแววยินดีในดวงตาแล้วค่อยๆถอยออกไปฮองเฮาวันนี้ต่างจากเดิมมากเสียงฝ่าบาททุ้มต่ำฟังเหมือนมีความยินดีปนอยู่หลายส่วนข้าจึงผ่อนคลายลงเอนตัวพิงหมอนนุ่มอีกครั้งเริ่มม่วงขึ้นมานิดหน่อยช่วงนี้หม่อมฉันเกียจคร้านไปบ้างเรื่องนี้ปล่อยให้ไทเฮากับไทหวงไทเฮากังวลเถิดข้ากำลังจะพูดต่อฝ่าบาทก็พลันโน้มเข้ามาใกล้ข้ามากดวงตาลึกราวสนามในฤดูศาสตร์ข้าตกใจสะดุ้งข้ากลั้นหายใจไปโดยไม่รู้ตัวมุมปากพระองค์ยกขึ้นคำอธิบายที่ข้าอยากพูดล้วนไม่ทันได้เอ่ยออกมาพระจูบของฝ่าบาทอุ่นชื้นและลึกซึ้งจนข้าไม่อาจเอ่ยคำใดจูบของพระองค์เนิ่นนานปิดกั้นทุกคำไว้ระหว่างริมฝีปากหลังคืนนั้นข้ารู้สึกผิดต่อหลิงหลงอยู่บ้างจึงอึ้งอยากอธิบายกับนางว่าข้าไม่ได้ตั้งใจแย่งสิ่งใดไปจากนางแต่หลิงหลงกลับใจกว้างอย่างน่าประหลาดยอมรับฐานะใหม่ของตนได้สนิทใจและคอยกำชับข้าเสมอให้ยอมรับฐานะฮองเฮาของตัวเองและต้องรู้เป้าหมายชีวิตของตนให้ชัดต่อจากนี้ต้องเชิดหน้าชูตาให้ตระกูลแต่ไม่นานฤดูของข้าก็มาอีกครั้งแผนจึงล้มเหลวไปข้าถอนหายใจยาวอย่างโล่งอกเพราะอย่างไรเสียข้ายังไม่พร้อมจะเป็นแม่คนและยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฝ่าบาทมีใจแบบสามีภรรยากับข้าจริงหรือไม่รู้เพราะเหตุใดข่าวว่าข้าตั้งครรภ์กลับแพร่ออกไปเองไทเฮาไทหวงไทเฮาและเหล่าสนมต่างทยอยกันมาแสดงความยินดีกับข้าอยากพูดชี้แจงความจริงแต่ทุกครั้งก็ถูกหลิงหลงปิดปากไว้จนกระทั่งซูเฟยมาถึงอย่างช้านางนำถุงหอมอันประณีตมาพร้อมขนมกุ้ยฮวาซู1 กล่องหลังส่งนางกลับไปอย่างสุภาพข้าก็เริ่มกลุ้มใจกับถุงหอมและขนมตรงหน้าเพราะทั้งวังหลังรู้กันหมดแล้วว่าข้าตั้งครรภ์ซูเฟยที่ไม่สนิทกับข้าอยู่ๆก็มาเยือนแล้วยังนำของขวัญมาด้วยเรื่องนี้ชวนให้คิดลึกจริงๆข้าถามหลิงหลงเรื่องข่าวชีพจรมงคลของข้าเจ้าเป็นคนปล่อยออกไปใช่หรือไม่ในสำนักหมอหลวงมีคนของฮองเฮาอยู่ตรวจชีพจรพลาดไปโดยไม่ตั้งใจฮองเฮาที่อยากมีบุตรจึงดีใจเกินเหตุเลยประกาศออกไปทั่วก็ไม่เสียหายมิใช่หรือหลิงหลงไม่ตอบรับหรือปฏิเสธนางคุกเข่าลงพูดเพียงว่าเพื่อดึงงูออกจากโพรงรอให้ซูเฟยลงมือในครั้งนี้ซูเฟยตั้งครรภ์ได้3 เดือนแล้วในบันทึกของสำนักหมอหลวงเขียนไว้ว่าครรภ์ไม่มั่นคงตอนนี้นางกลัวฮองเฮาอย่างข้าที่สุดกลัวข้าจะคลอดโอรสมังกรก่อนนางหากนางยอมเสี่ยงเพื่อบัลลังก์ก็อธิบายได้ข้าถอนหายใจอยากเตือนให้หลิงหลงเหลือทางถอยไว้บ้างแต่ยังไม่ทันพูดเสียงฝ่าบาทเสด็จก็ดังขึ้นอีกครั้งฝ่าบาทเพิ่งเลิกประชุมเช้ายังทรงฉลองพระองค์ว่าราชการอยู่สีเหลืองสว่างจับตาไปทั้งร่างพระองค์ก้าวยาวมาหาข้าประคองคนที่ถวายคำนับให้ลุกขึ้นแล้วกระซิบข้างหูข้าอย่างคลุมเครือ
สองแก้มข้าแดงจัดจึงสั่งให้ทุกคนถอยออกไปแล้วคุกเข่าลงกับพื้นตัดสินใจพูดความจริงฟาบาทหม่อมฉันมีความผิดหม่อมฉันสมควรตาย10,000 ครั้งเพคะข้าก็ลูบต้นคอเริ่มกังวลว่าหัวจะหลุดจากบ่าหรือไม่หลิงหลงที่ยกชามาเกือบโมโหจนสะดุดล้มฟาบาทนิ่งเงียบเรื่องหลอกลวงถูกเปิดโปงแล้วแต่สายตาพระองค์กลับพอใจเล็กน้อยนานๆทีฮองเฮาจะซื่อตรงถึงขนาดนี้ข้ารู้สึกหน้ามืดทั้งที่สีหน้าข้าซีดเผือดอยู่แล้วเหมือนตัวหมากหยกที่ถูกวางทิ้งไว้นานข้าหดหูขึ้นมาเล็กน้อยหลิงหลงคุกเข่าลงดังตุบชี้ไปที่ถุงหอมและขนมกุ้ยฮาวาซูบนโต๊ะข้าตกใจสะดุ้งรีบคุกเข่าตามลงไปฟาบาทโปรดอภัยหม่อมฉันดูแลคนของตนไม่ดีทำให้ฟาบาทต้องวุ่นวายพระทัยฟาบาทขมวดคิ้วเล็กน้อยดูไม่ออกว่าทรงยินดีหรือกริ้วนี่คือถุงหอมกับขนมหรือเมื่อหลิงหลงเห็นฟาบาทถามจึงรีบตอบถุงหอมกับขนมกุ้ยฮาวาซูเป็นของที่พระสนมซูเฟยเพิ่งส่งมาเพื่อแสดงความยินดีที่ฮองเฮาทรงมีคันซูเฟยเป็นลูกพี่ลูกน้องของฟาบาททั้งสองเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กซูเฟยเป็นนางมารหน้าใสเจ้าเล่ห์ต่อหน้าฟาบาทกับไทเฮานางแซงอ่อนโยนจะให้ฟาบาทเชื่อว่านางคิดร้ายต่อข้านั้นยากยิ่งกว่าทำให้ข้าเป็นฮองเฮาตัวจริงสีหน้าฟาบาทเปลี่ยนไปมาคาดเดาอารมณ์ไม่ถูกเลยคงเพื่อพิสูจน์ว่าซูเฟยที่ทรงรักนั้นบริสุทธิ์พระองค์จึงยังสั่งให้คนมาตรวจสอบผลคือในถุงหอมมีชะมดเชียงในขนมกุ้ยฮาวาซูมีน้ำแตกกล้วยล้วนทำให้หญิงมีคันแท้งได้สีหน้าฟาบาทเปลี่ยนไปหลายครั้งก่อนฟื้นเค้นประโยคหนึ่งออกมาข้าไม่ถูกลงโทษฐานหลอกลวงเบื้องสูงซูเฟยก็ไม่ได้รับโทษทุกอย่างเงียบลงแต่หลิงหลงโมโหจนควันออกหูพวกเราแค่หย่อนเหยื่อล่อปลาแกล้งบ้าสักหน่อยก็จับหลักฐานได้แล้วต่อไปในวังจะได้ลดคนร้ายลงบ้างอย่าอ่อนข้อเกินไปข้าไม่อยากถือสาจึงคิดเงียบๆถ้าไม่มีใจสู้กับสนมพวกนั้นข้าก็แค่อยากอยู่อย่างสบายไร้กังวลทั้งคืนวันนั้นข้าไม่ได้ตอบรับคำยุของหลิงหลงแล้วกลับไปซุกตัวพักในตำหนักหลิงหลงโมโหจนกระทืบเท้าอีกครั้งเจ้ามีอุดมการณ์สักนิดได้ไหมข้าช่วยเจ้าถึงขนาดนี้เจ้ายังทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ข้าพลิกสมุดเล่มใหญ่ในมืออย่างไม่ใส่ใจแต่ข้าก็ไม่ได้ตั้งคันนี่แค่4 คำนี้ก็ทำให้หลิงหลงโกรธจนแทบสลบนางหงายหลังล้มลงไปเลยหลังเดินวนในห้อง3 รอบนางก็ถามข้าฮองเฮาท่านยังอยากเป็นฮองเฮาอยู่หรือไม่ข้าเองก็ห่อเหี่ยวเหมือนกับหลิงหลงแค้นที่ข้าไม่เอาถ่านจึงใช้ชื่อของข้าไปตำหนักอย่างสินทีขึ้นส่งความอบอุ่นให้ฟาบาทที่ทรงโปรดฎีกาหวังอาศัยโอกาสให้ฟาบาทมาหาข้าแต่ก็ไม่สำเร็จข้าคิดว่าคงเพราะร่างนี้ไม่งามเย้ายวนพอหลังล้มเหลวหลายครั้งหลิงหลงโกรธจนกัดฟันไม่คิดเลยว่าฟาบาทจะไม่โปรดหญิงงามเสียของกับร่างงามๆของเจ้าเสียจริงข้าพิจารณาอย่างละเอียดอยู่พักหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าร่างนี้ไม่ได้หม่นหมองขนาดนั้นกำลังจะเอ่ยความเห็นสัก2-3 คำฟาบาทที่มีกลิ่นสุราอ่อนๆก็เสด็จเข้าประตูมาเงียบๆพระองค์เองกายอย่างเหนื่อยล้าบนต่างกุ้ยเฟยข้าชุบน้ำอุ่นเช็ดหน้าให้พระองค์เองวันนี้แม่ทัพหลีกลับจากศึกไกลแคว้นว่าหน้าปู้ถูกผนวกเข้าต้าฉีแล้วพระองค์ดูองอาจยิ่งดวงตากลับเป็นประกายสดใสพระองค์จับมือข้าแล้วตรัสว่ารักชายาเราควรคิดเพื่อเจ้าเสียบ้างแม่ทัพหลีที่ฟาบาทตรัสถึงคือบิดาวัยกว่า50ของฮองเฮาแม่ทัพใหญ่ผู้เดินทัพไกลหลี่ปิงเขาขยายอาณาเขตให้ต้าฉีออกรบนับครั้งไม่ถ้วนเดิมทีหลี่ปิงมีบุตรชาย3 คนแต่จนถึงศึกไกลครั้งนี้บุตรชายทั้ง3ล้วนสิ้นชีพผากฮองเฮาหลี่ให้กำเนิดองค์ชายตอนนี้ย่อมมีเสียงเรื่องญาติฝ่ายแม่กุมอำนาจข้ามีสีหน้าอ่อนแรงอยู่บ้างแต่ก็ยังทำหน้าที่ของฮองเฮาอย่างครบถ้วนหลังเมฆฝนสงบลงฟาบาทโอบไหล่ข้าไว้เจ้าต้องการสิ่งใดเหตุใดไม่กล้าขอข้าอาจอิจฉาชีวิตคู่ของคนธรรมดาลมหายใจฟาบาทชะงักตราบใดที่อยู่กับเราก็เหมือนได้ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วนั่นคือถ้อยคำในใจของฮองเฮาฟาบาทไม่ได้เรียกตนว่าเจิ้นคงมีใจให้ข้าอยู่หลายส่วนอยู่ข้างกษัตริย์ก็เหมือนอยู่ข้างเสือพอคิดถึงเหล่าสนมในวังหลังที่จ้องข้าเหมือนเสือข้าก็ไม่กล้ารักจริงแต่คนเราอาจควบคุมหัวใจตนเองไม่ได้โดยเฉพาะเมื่อเผชิญกับฮ่องเต้ที่ดูแลทนุถนอมเจ้าเป็นพิเศษข้ากับฟาบาทสนิทกันขึ้นหลังว่าราชการพระองค์มักมาหาข้า
ข้ามักไปฝนหมึกให้พระองค์ในห้องทรงอักษรหลังประชุมจบเราก็รักใคร่กลมเกลียวทั้งแผ่นดินต่างยินดีแต่วันดีๆอยู่ได้ไม่นานซูเฟยที่ตั้งครรภ์ได้6 เดือนกว่าอยู่ๆก็เกิดเรื่องแท้งสาเหตุคือเผลอกินดอกคำฝอยเข้าไปในฐานะฮองเฮาผู้ดูแล6 ตำหนักข้าย่อมเป็นคนแรกที่ถูกเพ่งเล็งตอนรีบไปถึงตำหนักจิงเหรินไทหงไทเฮากับไทเฮาต่างเสด็จถึงแล้วฝ่าบาทคุกเข่าอยู่ด้านหน้าหมอหลวงนางกำนันและขันทีมารวมตัวกันแน่นทูลไทเฮาและไทหงไทเฮาเรื่องนี้ไม่ใช่ฝีมือหม่อมฉันไทเฮาทอดพระเนตรคนที่คุกเข่าอยู่บนพื้นก่อนเงยหน้ามองมาทางข้าฮองเฮาเจ้าลองพูดสิว่าเกิดอะไรขึ้นหม่อมฉันเพิ่งได้ข่าวว่าซูเฟยน้องหญิงแท้งจึงรีบมาเยี่ยมปลอบใจไทเฮาหัวเราะเย็นคงมาดูพิษที่ตนวางไว้เจ้าคิดว่าเรื่องนี้น่าขันหรือซูเฟยเป็นหลานสาวฝ่ายมารดาของไทเฮานางได้รับความโปรดปรานไม่เสื่อมและย่อมมีเหตุผลพวกนี้อยู่ด้วยตอนข้ายังตกตะลึงนางกำนันที่ถูกบังคับให้เป็นพยานก็ถูกคุมตัวขึ้นมาแล้วเป็นฮองเฮาเพคะเป็นพระนางส่งคนไปลงมือข้ามีปากก็พูดไม่ออกแม้แต่หลิงหลงที่สู้เก่งเหลือเกินก็ยังถูกกดไว้เพราะข้าโต้แย้งเสียงดังไทเฮาจึงไม่สนฐานะตบข้าเข้าอย่างแรงถูกใส่ร้ายว่าวางยาทำร้ายคนแล้วยิ่งถูกตบต่อหน้าสนมทั้งวังถ้ายังทนได้ก็ไม่ใช่คนแล้วข้ากำลังจะลุกขึ้นต่อต้านฝ่าบาทก็รีบเสด็จมาถึงพระองค์เห็นแก้มข้าที่บวมแดงจึงประคองข้าขึ้นจากพื้นแล้วหันไปมองไทเฮาทั้งตำหนักเงียบกริบน้ำเสียงพระองค์ผ่อนลงแต่รอบกายกลับแผ่ไอเย็นจนไม่มีใครกล้าสบตาไทเฮาคงคิดไม่ถึงว่าฝ่าบาทจะยืนข้างข้าต่อหน้าทุกคนพระนางนิ่งอึ้งไปทันทีแม้แต่ซูเฟยที่ร้องให้ทำตัวน่าสงสารก็หยุดสะอื้นเบิกตากว้างมองฝ่าบาทหม่อมฉันต่างหากที่เป็นญาติมิใช่หรือซูเฟยยิ้มน้อยน้ำตายังไหลไม่หยุดแต่ฝ่าบาทจูงมือข้าออกจากตำหนักจิงเหรินความรู้สึกที่มีคนหนุนหลังช่างดีจริงๆชั่วขณะนั้นข้าพลันรู้สึกเหมือนมีคนรักข้าอยู่จริงข้ากำลังจะกล่าวขอบคุณฝ่าบาทแต่มือกลับถูกพระองค์กำแน่นขึ้นเรานึกว่าฮองเฮากลับตัวแล้วและคิดจะเป็นภรรยาของเราให้ดีไม่นึกว่าเจ้าจะยังใจร้ายถึงขนาดนี้ท่าทีที่เปลี่ยนไป180 องศาทำให้ข้าตั้งตัวไม่ทันข้ารีบอธิบายเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับหม่อมฉันจริงๆหม่อมฉันไม่มีเหตุจำเป็นต้องทำฮองเฮาเพิ่งตั้งครรภ์ซูเฟยก็ถูกทำร้ายจนแท้งเรื่องนี้ไม่บังเอิญเกินไปหรือฝ่าบาทตัดบทข้าพระองค์ตรัสด้วยน้ำเสียงเย็นชาข้าตั้งครรภ์จริงเพิ่งรู้เมื่อเช้าหลังหมอหลวงตรวจชีพจรข้ารู้ว่าตัวเองติดกับแล้วอยากอธิบายแต่ฝ่าบาทไม่ให้โอกาสข้าเกียรติยศที่ฮองเฮาต้องการเราจะมอบให้แต่หัวใจดวงนี้ของเราตั้งแต่นี้ไปขอเก็บคืนเรื่องอกหักข้าค่อนข้างมีประสบการณ์หลังแตกหักกับฝ่าบาทข้าเสียใจอยู่หลายวันไม่กินไม่ดื่มจนผอมลงเรื่อยๆหลิงหลงเห็นข้าไม่เอาฐานเช่นนี้ก็โมโหจนกระทืบเท้าหลังถูกหลิงหลงด่าติดต่อกัน3 วัน 3 คืนข้าก็ลุกขึ้นใหม่เริ่มใช้ชีวิตกินดื่มอีกครั้งข้าบอกให้เจ้าฮึดขึ้นมาเพื่อไปจัดการซูเฟยนางปีศาจไม่ใช่ให้เจ้ามาเลี้ยงหมูหลิงหลงทนไม่ไหวบีบแก้มข้าจนเจ็บข้ามองหน้ากลมขึ้นในกระจกและละอายใจแม้ฝ่าบาทจะหมางใจกับข้าแต่ก็ไม่ได้ตัดทางข้าทั้งหมดหลิงหลงค่อยๆเกลี้ยกล่อมนั่นก็แปลว่าฝ่าบาทยังมีใจให้เจ้าข้านึกถึงสายตาอ่อนโยนของฝ่าบาทและถ้อยคำรักยามความรู้สึกแนบแน่นใบหน้ากระแดงขึ้นมาหลิงหลงเจ้าเล่ห์มากจับอาการสาวน้อยมีรักของข้าได้ทันทีแล้วเริ่มสอนข้าต่ออย่างจริงจังอุปสรรคใหญ่ที่สุดของฝ่าบาทคือซูเฟยกำจัดนางได้พวกเจ้าจึงจะรักกันอย่างสงบแม้ข้าจะศึกษาศึกวังหลังไม่ลึกนักแต่ข้าก็พอมองสถานการณ์ออกอยู่บ้างข้าคิดว่าอุปสรรคใหญ่ที่สุดคือไทเฮาต่างหากฮองเฮาคือคนที่ไทหงไทเฮาเลือกให้ฮ่องเต้จึงเป็นตัวแทนฝ่ายราชสกุลที่มีไทหงไทเฮาและฝ่าบาทนำรวมถึงผลประโยชน์ของฝ่ายนั้นส่วนซูเฟยคือคนที่ไทเฮาเลี้ยงดูมาแต่เล็กเป็นตัวแทนอำนาจตระกูลเดิมของไทเฮาการต่อสู้ระหว่างข้ากับซูเฟยแท้จริงคือศึกใหญ่ระหว่างไทหงไทเฮากับไทเฮาข้าแค่อยากรักใคร่กับฝ่าบาทไม่อยากเข้าไปยุ่งกับกลวงเหล่านี้เพราะท้ายที่สุดไทหงไทเฮาที่ทนไม่ไหวคงลงสนามเอง
หลิงหลงกลับคิดเหมือนข้าทุกอย่างถ้าเจ้าไม่ทำอะไรเลยและไม่มีคุณค่าให้ใช้ไทหงไทเขาจะตั้งคนอื่นขึ้นเป็นฮองเฮาความเสียสละหลายปีที่ผ่านมาก็จะพังทลายหมดเช่นนั้นข้ากับฝ่าบาทก็จะไม่ใช่สามีภรรยาที่ถูกต้องอีกต่อไปไม่ได้ข้าจะนั่งรอความตายไม่ได้ข้าประกาศความตั้งใจกับหลิงหลงหลิงหลงดีใจสุดขีดโผเข้ากอดข้านี่สิถึงจะเป็นฮองเฮาที่ดีข้าพยักหน้าข้าจะกินข้าวให้ดีบำรุงคันให้ดีหลิงหลงพูดไม่ออกทันทีคว้าของข้ามือคว้างใส่ข้าวังหลังของฝ่าบาทไม่ได้ใหญ่โตนักสนมที่ได้เดินอยู่หน้าพระพักมีไม่มากแต่ทุกคนล้วนถูกยอดฝีมือรุ่นก่อนฝึกมาฝีมือการต่อสู้สูงมากซูเฟยเป็นตัวแทนฝ่ายอ่อนหวานถนัดทำให้คนสงสารว่านฮุยเฟยกลับมาทวงเวทีแล้วเสน่ห์เย้าวนร้อยรูปแบบทำอะไรไม่ค่อยมีแบบแผนต่อหน้าคนนางวางตัวเป็นนางเซียนไร้พิษภัยแต่แท้จริงเป็นเสือซ่อนเล็บตั้งแต่ข้ากับฝ่าบาทมีเยื่อใยกัน3ยอดฝีมือแย่งความโปรดปรานกันสนุกปล่อยให้ฮองเฮาอย่างข้าแห้งคาตำหนักหลิงหลงยอดฝีมือแห่งศึกวังหลังวิเคราะห์กลเม็ดของพวกนางได้หมดจดแล้วลุกๆนั่งๆสอนข้าทีละข้าให้โค่นพวกนางในยกเดียวให้พวกนางรู้จักเคารพฮองเฮาแต่ข้าไม่อยากให้พวกนางเคารพสักนิดใช้ชีวิตสบายๆในวังหลังคืนดีกับฝ่าบาทนั่นคือสิ่งที่ข้าต้องการหลิงหลงเดือดเพราะฝ่าบาทไม่ได้คิดจะปลดข้าและยังไม่ประกาศข่าวว่าข้าตั้งครรภ์ให้กำเนิดองค์ชายอย่างมั่นคงให้เขาสืบราชบัลลังก์เสริมฐานะตระกูลหลี่นั่นคือเป้าหมายสูงสุดของเราข้าเตือนท่านแล้วนะจากนั้นไม่รอให้นางโต้แย้งข้ากลับไปทุ่มเทกับภารกิจกินแล้วรอตายหลิงหลงเห็นว่าข้าเป็นโคลนที่ปั้นไม่ขึ้นจึงกระโจนเข้าสู่การต่อสู้ด้วยตัวเองตรวจสอบตำหนักเจียวฝางทั้งด้านในด้านนอกอย่างละเอียดหมดจดคนที่ปล่อยข่าวเรื่องตั้งครรภ์ของข้าและคนที่ร่วมมือกับซูเฟยใส่ร้ายข้าล้วนถูกโยนไปต่อหน้าไทหงไทเฮาข้อสงสัยใหญ่ของข้าจึงถูกล้างจนสะอาดไทเฮาจัดงานเลี้ยงครอบครัววันนี้จัดงานเลี้ยงนี้เพื่อคืนความเป็นธรรมให้เจ้าแต่ฝ่าบาทกับซูเฟยกลับไม่มาร่วมงานเลี้ยงได้ยินหลิงหลงบอกว่าซูเฟยถูกส่งไปคัดพระสูตรที่วัดหัวห้วส่วนฝ่าบาททรงขังตนในห้องทรงอักษรทำราชกิจทั้งวันข้าพยายามแอบเข้าไปคืนดีกับฝ่าบาทแต่ล้มเหลวทุกครั้งช่วงนี้ฝ่าบาทยุ่งมากทุกวันห้องทรงพระอักษรเต็มไปด้วยขุนนางข้าเข้าไปไม่ได้เลยสุดท้ายข้าจึงต้องใช้วิธีอ้อมๆหันไปเริ่มจากเรื่องของคนอื่นแทนเห็นว่าเทศกาลชีซีใกล้มาถึงข้าจึงสั่งให้กรมวังจัดนางกำนันและขันทีในวังทำกิจกรรมจับคู่ครั้งใหญ่คู่ไหนที่ข้าพบว่าแอบมีใจให้กันมานานข้าก็ช่วยจับคู่ให้เงียบๆแล้วขอให้ฝ่าบาทพระราชทานสมรสหม่อมฉันทูลขอพระราชทานสมรสให้พวกนางข้าเตรียมสินเดิมก้อนโตส่งพวกนางออกเรือนไปวันหนึ่งข้าอาบแดดยามบ่ายฟังหลิงหลงเล่าเรื่องคู่แต่งงานใหม่ให้ฟังแล้วอดทอดถอนใจไม่ได้ถ้าไม่ได้เป็นฮองเฮาข้าก็คงได้ใช้ชีวิตธรรมดาเช่นนี้ข้ากำลังจะถอนใจต่อก็ได้ยินหลิงหลงไอเบาๆหลายครั้งพลางขยิบตาเตือนข้าไม่หยุดข้าค่อยรู้ตัวแล้วหันกลับไปจึงพบว่าฝ่าบาทไม่รู้เสด็จมาตั้งแต่เมื่อไรยืนอยู่ข้างหลังข้าแล้วข้าทั้งตกใจทั้งดีใจรีบลุกขึ้นถวายคำนับแต่ฝ่าบาทประคองไว้น้ำเสียงมีตำหนิเล็กน้อยไม่ได้พบเราทำให้ฮองเฮาสบายใจถึงขนาดนี้เชียวหรือข้ากระตุกมุมปากลูกท้องที่นูนขึ้นแล้วตอบนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่หม่อมฉันเลี่ยงไม่ได้ฝ่าบาททรงยิ้มอ่อนโยนราวลมฤดูใบไม้ผลิข้าพลันรู้สึกร้อนวูบนี่คงเป็นผลของรักในฤดูร้อนหม่อมฉันย่อมต้องดูแลตัวเองให้ดีข้าก้มหน้าลงเล็กน้อยหวังใช้เส้นผมบางแก้มที่แดงก่ำฝ่าบาทพยุงข้าไว้อย่างเบามือมองข้าอย่างจริงจังเราไม่โกรธเรื่องแต่งเพียงน้อยใจเล็กน้อยยังไม่ถึงขั้นเครียดแค้นอีกทั้งฝ่าบาทปิดข่าวเรื่องตั้งครรภ์และไม่ได้ประกาศเรื่องหม่อมฉันมีครรภ์ก็เพื่อปกป้องหม่อมฉันดวงตาฝ่าบาทว่าประกายยินดีฮองเฮาเข้าใจเราบางทีหลิงหลงที่พูดเรื่องบ้านเมืองทั้งวันและยกชาติบ้านเมืองมาไว้ข้างหน้าอาจเหมือนขุนนางมากกว่าคนรักหลิงหลงจะวิเคราะห์สถานการณ์กับฝ่าบาทและยกเหตุผลเปรียบเทียบให้พระองค์ฟังแม้แต่ตอนเสวยอาหารนางยังเตือนว่าอย่าหลงอาหารจานใดเกินไปส่วนข้ากลางคืนจะแอบล่าฝ่าบาทล่อเข้าโรงครัวหลวงไปขโมยของกิน
เพราะท้องโตการเคลื่อนไหวย่อมไม่คล่องเหมือนก่อนข้ากับฟาบาทเกือบถูกทหารยามลาดตระเวนพบต้องหลบใต้เตาหอบหายใจกันอยู่ตรงนั้นพอคนเดินผ่านไปฟาบาทถอนหายใจโล่งมอกแล้วหัวเราะประโยคนี้ฟังดูคุ้นหูเสียจริงหากไม่ใช่พระฟาบาทมีใบหน้าหล่อเหลาจนต่อให้อ้วนก็ยังดูดีไม่เช่นนั้นข้าคงทนพระองค์ไม่ไหวข้ายกมือยัดซาลาเปาฝูหลงใส่ปากพระองค์ฟาบาทกวาดตามองโรงครัวหลวงเหมือนยังจับต้นชนปลายไม่ถูกพรุ่งนี้เราจะให้คนย่างมันให้ฮองเฮาหม่อมฉันรู้ว่าปากตรอกกวางอันทางใต้เมืองมีตาแก่ตั้งแผงอยู่คนหนึ่งมันเผาของเขาอร่อยที่สุดพวกเราไปกินกันเถอะข้าดีใจจนแทบเก็บอาการไม่อยู่ฟาบาทลังเลอยู่บ้างแต่ทนลูกอ้อนของข้าไม่ไหวสุดท้ายเรา2 คนปลอมตัวเป็นขันทีน้อยแอบออกจากวังท่ามกลางลมหนาววันนั้นข้ากับฟาบาทเกิดเหตุไม่คาดคิดจึงต้องค้างอยู่นอกวัง1 คืนจำใจเข้าพักในโรงเตี้ยมแห่งหนึ่งแม้เพราะตั้งครรภ์อยู่จะทำเรื่องสามีภรรยาไม่ได้แต่ข้ายังคงดีใจเหมือนเด็กเช้าวันต่อมาเมื่อตื่นขึ้นข้าจ้องมองใบหน้าฟาบาทอย่างหลงไหลใช้นิ้วไล้เบาๆจากหว่างคิ้วของพระองค์ผ่านสันจมูกจะลมหายใจพระองค์ชะงักแล้วกอดข้าแน่นไว้ในอ้อมแขนคนที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลกคืออรสวรรค์แม้พระองค์จะมีสนมงามนับพันในวังหลังและยังมี3 สนมคนโปรดแต่กลับไม่มีใครรักพระองค์จากใจจริงนอกจากฮองเฮาที่ไม่ค่อยได้เรื่องอย่างข้าในใจข้ารักพระองค์และรักยามที่พระองค์อยากเป็นเพียงคนธรรมดาไม่ต้องถูกฐานะผูกมัดอยู่ตลอดวันนั้นหลังข้ากับฟาบาทกลับวังก็ถูกไทเฮาจับได้คาหนังคาเขาไทเฮาฉวยโอกาสเล่นงานหมายจะกล่าวหาว่าข้าทำให้วังเสียระเบียบปลดตำแหน่งฮองเฮาของข้าฟาบาทไม่ยอมไทหวงไทเฮาก็ไม่เห็นด้วยหลังปะทะกันหลายยกไทเฮาจึงจำต้องยอมถอยในฐานะแบบอย่างของวังหลังข้าพาฟาบาททำเรื่องเหลวไหลจึงต้องรับโทษไทหวงไทเฮาสั่งกักข้าในตำหนักเจียวฝางจนถึงต้นฤดูหนาวตอนดอกเหมยแดงพลีบานข้าจึงได้รับอิสระคืนมาวันที่ได้อิสระอีกครั้งพอดีกับที่เมืองหลวงมีหิมะตกหนักข้าทนไม่ไหวแม้ใกล้คลอดเต็มทีก็ยังชวนนางกำนันออกไปปั้นตุ๊กตาหิมะบังเอิญพบจิ้งผินผู้เย็นชาราวดอกเบญจมาศข้ากับนางไม่เคยคบหากันมาก่อนไม่นึกว่านางจะเผลอสะดุดข้าที่กำลังท้องโตจนล้มแม้ร่างกายข้าเคยแข็งแรงมาตลอดก็ยังทนไม่ไหวล้มลงตรงขั้นบันไดศาลาทันทีการล้มครั้งนี้เกือบฆ่าชีวิตข้าไปครึ่งหนึ่งแต่ก็ทำให้ลูกชายข้ารีบมาสู่โลกก่อนกำหนดข้าไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังคลอดเด็กชายตัวอวบอ้วนออกมาฟาบาททรงทำลายธรรมเนียมใหญ่ของต้าฉีเรื่องไม่ตั้งทารกเป็นเท่จือพอพิธีครบ3 วันผ่านไปก็แต่งตั้งลูกชายข้าเป็นเท่จือและประกาศอภัยโทษทั่วล่าข้าอุ้มเจ้าก้อนนมขาวอวบไว้ในอกสีหน้าเต็มไปด้วยความกังวลนี่คือลูกชายที่พระองค์รักเจ้าก้อนอ้วนเหมือนฟังรู้จึงร้องทันทีแต่เรื่องเลี้ยงเด็กข้าไม่ถนัดนะข้ามองคนข้างกายที่ยืนดูเฉยๆอย่างทำอะไรไม่ถูกฟาบาทกรอกตาขาว1 ทีแล้วโบกมือเรียกรูเมิ่งที่ยืนอยู่ข้างๆลูกค่อยๆเติบโตขึ้นทุกวันแต่กลับเผชิญวิกฤตอยู่เสมอไม่ถูกวางยาก็ถูกคนแอบเล่นงานตอนฝึกขี่ม้ายิงธนูกว่าจะเลี้ยงเขาจนถึง5 ขวบผ่านความลำบากมานับไม่ถ้วนถึงคราวเลือกอาจารย์ข้าเสนอกู้เจ้าแต่ฝ่าบาทหน้าดำขึ้นทันทีฮองเฮาทรงเป็นห่วงกู้เจ้ามากเสียจริงกู้เจ้าผู้มั่งมีตั้งแต่เยาว์วัยเคยเป็นคนในข่าวลือของฮองเฮาเล่ากันว่าเขากับฮองเฮาเคยสาบานรักกันลับๆปีนั้นไทหวงไทเฮาถูกใจฮองเฮาเห็นว่านางเหมาะกับวังหลังก่อนเข้าวังฮองเฮาเคยหนีตามกู้เจ้าแต่สุดท้ายคนหนึ่งถูกจับเข้าวังอีกคนถูกบิดาแท้ๆตีด้วยไม้โบยต่อมาฮองเฮากลายเป็นสตรีที่ไม่ได้รับโปรดส่วนกู้เจ้าก็เป็นชายโสดชื่อดังแห่งต้าฉีท่านกู้เจ้ามีความสามารถล้ำเลิศสุภาพอบอุ่นดุจหยกนับเป็นคนงามใจอีกคนหนึ่งปีนั้นข้าในฐานะสาวใช้คนสนิทของฮองเฮาย่อมรู้ข่าวลือนี้ดีที่สุดเรื่องนี้ไม่ได้เกิดจากลมปากแน่เรื่องนี้มีมูลจริง100%ที่มีให้กู้เจ้าเป็นอาจารย์ของไท่จือก็เพื่อมอบโอกาสให้ฮองเฮาที่กลายเป็นหลิงหลงแล้วได้มีโอกาสบางอย่างหวังให้คนมีใจได้ลงเอยกันแต่พระสวามีฮ่องเต้ของข้ากลับไม่รู้ไม่ทันให้ข้าอธิบายก็สะบัดแขนเสื้อจากไปไท่จือก้อนน้อยเงยหน้ามองกับพริบดวงตาไร้เดียงสาถามว่าเสด็จพ่อเหตุใดไม่ชอบท่านอาฝีเท้าของฟาบาทที่กำลังจับไปชะงักแล้วหันกลับมามองลูกชายข้ารีบอธิบาย
陛下黑了脸，我急忙解释。 แต่คำอธิบายฟังดูอ่อนแรงมากหลังวันนั้นฝ่าบาทมักหาเรื่องกู้เจ้าในท้องพระโรงถึงขั้นอยากให้เขาลาออกขุนนางเฒ่าบางคนที่เริ่มหลงลืมยังมองออกว่าเขาถูกกลั่นแกล้งเรื่องเก่าของฮองเฮากับกู้เจ้าถูกขุดขึ้นหลังจากนั้นฝ่าบาทก็ระแวงอย่างยิ่งลากข้าไปซักถามอยู่บ่อยครั้งถามซ้ำแล้วซ้ำเล่าเจ้ารักเขาเพียงคนเดียวมาตลอดใช่หรือไม่เจ้าจะไม่มีวันลืมเขาใช่หรือไม่หรือเจ้ากำลังอะไรเขาอยู่ชีวิตเจ้าเหมาะกับเขามากกว่าส่วนเราเป็นฮ่องเต้ที่เห็นแก่แผ่นดินคงไม่มีหน้าไปสู้เขาเราไม่ยอมเราฉลาดมาตั้งแต่เด็กเราค้นพบตั้งนานแล้วสาเหตุที่เราไม่ชอบเจ้าในตอนแรกเจ้าจึงฝืนทำเรื่องที่ทำให้เราประทับใจจนทำให้เราหลงรักเจ้าแล้วยังมีที่จื่อกับเจ้าเจ้าเป็นฮองเฮาของเราทั้งยังเป็นแม่แท้ๆของไทจื่อแล้วเจ้าจะทิ้งเราไปหรือพระองค์พร่ำพูดเสียยืดยาวดวงตาเริ่มแดงข้าตกตะลึงมองท่าทางน้อยใจจนทำอะไรไม่ถูกฝ่าบาทพระองค์กำลังตรัสอะไรอยู่ฝ่าบาทก้าวเข้ามาใกล้ด้วยสีหน้าเย็นชาอาเจินชอบกู้เจ้าจึงไม่เอาเราแล้วหรือมองท่าทางน่าสงสารแต่ดื้อรั้นของพระองค์แล้วข้าก็กลั้นหัวเราะไม่ไหวยื่นมือผลักพระองค์ออกให้พระองค์กลับไปนั่งบนม้าหินท่านกู้ชอบหลิงหลงคนข้างกายข้าต่างหากฝ่าบาทไม่อยากเชื่อเบิกตากลมโตเรื่องเติบโตมาด้วยการสาบานรักลับๆหนีตามกันไม่สำเร็จก็เป็นเรื่องของสองคนนั้นฝ่าบาทไม่ได้ดื่มสุราปลอมจนพูดเพ้อใช่ไหมดื่มชาสักถ้วยแก้วเอาเถิดเมื่อความเข้าใจผิดคลี่คลายฝ่าบาทก็ใจกว้างขึ้นทันทีไม่เพียงแต่งตั้งกู้เจ้าทั้งตั้งเป็นอาจารย์ไทจื่อและประธานสมรสถึงอย่างไรกู้เจ้าก็เป็นขุนนางชั้นหนึ่งจะแต่งกับสาวใช้ย่อมไม่เหมาะบิดาข้าที่เป็นกัวกงชั้นหนึ่งจึงรับหลิงหลงเป็นบุตรบุญธรรมแล้วส่งนางออกเรือนไปอย่างสง่างามพอหลิงหลงจากไปข้าก็เหมือนเสียแขนซ้ายแขนขวาไปทันทีถึงได้รู้ว่าในวังมีภัยซ่อนอยู่ทุกแห่งทุกที่ล้วนเป็นสงครามที่ไร้ควันไฟเมื่อก่อนมีหลิงหลงบุกเบิกทางให้บัดนี้เหลือเพียงข้าเองแม้แต่ลูกชายก็ยังปกป้องไม่ดีบนต้นไม้ในตำหนักตะวันออกของไทจื่อไม่รู้เพราะเหตุใดจะมีรังนกที่มีไข่อยู่เด็ก7-8 ขวบเป็นวัยซนเขาอาจอยากได้ไข่นกสักใบจึงปีนต้นไม้อย่างไม่คิดอันตรายผลคือบังเอิญอย่างยิ่งกิ่งไม้นั้นถูกคนทำอะไรไว้ล่วงหน้าลูกชายคนดีของข้าจึงตกลงมาจากต้นไม้แม้องครักษ์ที่ตามไปจะรับไว้ทันแต่เด็กยังตกใจจนเทสูง3 วันไม่ลดค่าร้อนใจจนเดินวนไม่หยุดเชิญหมอหลวงมาแล้วกลุ่มเล่ากลุ่มแต่สภาพเด็กก็ยังไม่ดีขึ้นยังอาจทิ้งอาการขาพิการไว้ได้ทุกคนรู้กันดีผู้ที่มีร่างกายบกพร่องย่อมไม่อาจขึ้นเป็นฮ่องเต้ได้ข้าเริ่มเรียนแบบหลิงหลงสืบคดีด้วยตัวเองตามเบาะแสไปเรื่อยๆจนสาวถึงว่านกุ้ยเฟยผู้งามแห่งวังนางเกิดจากนางรำสายบู๊ทำอะไรไม่ค่อยสนหลักการหรือขอบเขตทั้งยังไร้กาจเผ็ดร้อนหาเรื่องได้ยากมากข้ากลัวอยู่บ้างแต่พอมองลูกน้อยบนเตียงคนป่วยข้าก็มีความกล้าขึ้นเต็มเปี่ยมจึงเรียกคนไปเตรียมหักขาว่านกุ้ยเฟยเพิ่งเดินถึงหน้าประตูก็ชนหลิงหลงที่รีบร้อนวิ่งมาข้าเคยบอกเจ้าไว้ว่าอย่างไรให้เจ้าเรียนรู้ความสามารถให้มากจะได้ไม่ถูกคนรังแกทันทีที่ข้าออกไปหลิงหลงโมโหจนแทบระเบิดหรือข้าแทบเอาตายพอเห็นนางข้าก็เหมือนได้เห็นเสาหลักชีวิตจึงโผล่เข้าไปกอดนางเจ้ากลับมาแล้วจริงๆหลิงหลงโมโหจนกรอกตาขาวต่อให้เจ้ามีหลักฐานชัดเจนชี้ถึงว่านกุ้ยเฟยก็ไปหักขานางไม่ได้ต่อให้นางทำร้ายดวงใจของข้าอย่างโหดเหี้ยมข้าห่อเหี่ยวมากข้าสะบัดแขนเสื้ออย่างอ่อนแรงวิธีอ่อนโยนที่เจ้าชอบนั่นเป็นวิธีของเจ้าไม่ใช่วิธีของข้าแค่อยากให้ว่านกุ้ยเฟยเจ็บเหมือนลูกข้าบางทีข้ากับฝ่าบาทคงใจตรงกันจริงๆไม่ถึง1 ชั่วยามในวังก็มีข่าวลือออกมาว่าว่านกุ้ยเฟยถูกฝ่าบาทสั่งหักขาข้าตกใจจนทำยาในมือหล่นแต่กระจายเกลื่อนพื้นตลอด400 ปีของต้าฉีไม่เคยมีฮ่องเต้หักขาสนมคนโปรดมาก่อนปกติไม่ประทานผ้าขาวก็พระราชทานสุราพิษ1 จอกถึงอย่างไรก็เป็นสนมคนโปรดอย่างน้อยก็ควรไว้หน้ากันบ้างครั้งนี้ฮ่องเต้หุนหันเกินไปจริงๆเกรงว่านักประวัติศาสตร์จะเดือดแน่ไทหงไทเฮาจิบชาน้ำเสียงเรียบเย็นเดาอารมณ์ไม่ออกข้ากับฝ่าบาทนั่งอยู่ด้านล่างข้าแอบเงยหน้ามองเห็นพระองค์นั่งหลังตรง
กรอบหน้าคมชัดก้มลงเล็กน้อยก่อนเงยขึ้นอีกหนึ่งสีพระพักตร์สงบนิ่งราวกับเรื่องนี้สมควรแล้ว ในฐานะสนมวังหลังใช้แผนร้ายวางยาทำร้ายไทจือนักบันทึกประวัติศาสตร์ควรจดให้ละเอียดให้คนรุ่นหลังได้รู้ไทหงไทเฮาพ่นชาร้อนใส่นางกำนันตรงหน้าแล้วชี้มาที่ข้าฮองเฮาหลานชายดีๆของอ้ายเจียถูกเจ้าพาเสียคนข้าตกใจจนคุกเข่าลงดังตุบหม่อมฉันสมควรตายฝ่าบาทรีบดึงข้าขึ้นมากำลังจะตรัสอะไรแต่กลับได้ยินไทหงไทเฮาตรัสว่าเรื่องหักขานางควรให้ฮองเฮาไปทำเองดันต้องรบกวนหลานชายดีๆของอ้ายเจียต่อไปเจ้าก็กล้าดูแลวังหลังได้เต็มที่ข้ายังตั้งสติไม่ทันจึงเงยหน้ามองฝ่าบาทพระองค์โน้มมากระซิบข้างหูข้าเราสองคนหัวเราะออกมาพร้อมกันอาการบาดเจ็บของไทจือแม้หมอหลวงพวกนั้นที่รักษาตามตำราจะจนปัญญาแต่กู้จ้ากลับเชิญหมอเทวดาผู้ช่วยชีวิตผู้คนมาได้หลังรักษาอยู่3 เดือนเด็กก็แข็งแรงดังเดิมไม่กี่เดือนต่อมามีข่าวว่าหลิงหลงตั้งครรภ์ข้ารีบไปขอป้ายอนุญาตจากไทหงไทเฮาออกนอกวังไปเยี่ยมนางกู้จ้าเป็นซื่อจื่อแห่งจวนติ้งกัวกงในบ้านมีคนมากมายความสัมพันธ์ซับซ้อนไม่แพ้วังหลวงแต่หลิงหลงนำประสบการณ์ศึกวังหลังไปใช้กับเรือนในได้อย่างคล่องมือภายใต้การจัดการของนางจวนติ้งกัวกงเป็นระเบียบเรียบร้อยนางเกิดมาเพื่อเป็นฮองเฮาแท้ๆสุดท้ายกลับต้องมาเป็นหูหญินซื่อจื่อหลิงหลงยื่นมือมาหยิกเนื้อข้ายังเหมือนสมัยสาวๆไม่มีผิดรู้อย่างนี้ว่าฝ่าบาทชอบคนแบบเจ้าฮองเฮาคงไม่ใช่ฮองเฮาแล้วข้ากับหลิงหลงตกใจหันไปมองทางประตูฝ่าบาทกับท่านกู้ยืนอยู่ตรงนั้นคนละฝั่งแสงแดดสาดลงบนร่างฝ่าบาทพอดิบพอดีเหมือนเคลือบขอบทองไว้ชั้นหนึ่งทำให้ขนอดมองตาไม่ได้งดงามถึงขนาดนี้เชียวหรือ